ธีทำให้มีความสุขตามหลักพระพุทธศาสนาคู่มือสู่ชีวิตที่สงบสุขหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้เพียงแต่สอนให้เราเข้าใจธรรมชาติของชีวิตแต่ยังเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขอย่างแท้จริงอีกด้วยหากคุณต้องการค้นพบความสุขที่ยั่งยืนลองนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันดูนะคะปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นเข้าใจความไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาการยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไปจะนำมาซึ่งความทุกข์เมื่อสิ่งนั้นสูญเสียไปฝึกสติการฝึกสติจะช่วยให้เราตระหนักถึงความคิดและอารมณ์ของตนเองได้ดีขึ้นทำให้เราสามารถปล่อยวางความคิดฟุ้งซ่านและความยึดมั่นได้ง่ายขึ้นพัฒนาความเมตตาและกรุณาส่งความสุขให้ผู้อื่นการทำความดีการช่วยเหลือผู้อื่นและการส่งความเมตตาไปให้ผู้อื่นจะทำให้จิตใจของเรามีความสุขและสงบให้อภัยการให้อภัยทั้งตนเองและผู้อื่นจะช่วยลดความโกรธแค้นและความทุกข์ใจปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอการทำสมาธิเป็นการฝึกจิตให้สงบและมีสมาธิจดจ่อการทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้จิตใจของเราสงบและมีความสุขมากขึ้นการศึกษาพระธรรมจะช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและความทุกข์ได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้นดำเนินชีวิตอย่างมีสติรู้เท่าทันความคิดและอารมณ์การมีสติจะช่วยให้เราสังเกตความคิดและอารมณ์ของตนเองได้อย่างทันท่วงทีทำให้เราสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของตนเองได้ใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่าไปยึดติดกับอดีตหรือกังวลกับอนาคตมากเกินไปจงใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีความสุขศีล 5เป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่ดีการรักษาศีล 5จะช่วยให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและสงบสุขหลักธรรมเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าการนำไปปฏิบัติจะช่วยให้คุณค้นพบความสุขที่แท้จริงได้การปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอการศึกษาพระธรรมและการฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่องจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายอนิจจังสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาตัวอย่างการยึดติดกับความสุขชั่วคราวเช่นความรักความสำเร็จทางโลกเมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลงไปก็อาจนำมาซึ่งความทุกข์ใจการฝึกยอมรับความไม่เที่ยงจะช่วยให้เราเตรียมใจรับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นทุกขังการเกิดขึ้นของทุกข์เป็นธรรมดาของชีวิตตัวอย่างความเจ็บป่วยความสูญเสียความผิดหวังการยอมรับว่าทุกข์เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจะช่วยให้เราไม่จมอยู่กับความทุกข์นานเกินไปอนัตตาไม่มีตัวตนที่คงที่และเป็นอิสระตัวอย่างการยึดติดกับรูปลักษณ์ความสามารถหรือสถานะทางสังคมมากเกินไปเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นการแก่ชราหรือการสูญเสียทรัพย์สินก็จะรู้สึกทุกข์ใจการปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนจะช่วยให้เรามีความสุขที่แท้จริงปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันสติปัฏฐาน 4การรู้จักกายเวทนาจิตธรรมเป็นปัจจุบันตัวอย่างระหว่างทานอาหารให้สังเกตกลิ่นและสัมผัสของอาหารระหว่างเดินให้สังเกตการก้าวของเท้าลมที่พัดผ่านใบหน้าการฝึกสติในชีวิตประจำวันจะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาการส่งความสุขความสงสารความชื่นชมและความวางเฉยไปให้ผู้อื่นตัวอย่างการอวยพรให้ผู้อื่นมีความสุขการช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาสการชื่นชมในความสำเร็จของผู้อื่นการยอมรับในความแตกต่างของผู้อื่นการให้อภัยการปล่อยวางความโกรธแค้นตัวอย่างเมื่อมีคนทำผิดต่อเราให้พยายามมองในแง่ดีและให้อภัยการให้อภัยจะช่วยให้เราปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ใจพัฒนาคุณธรรมเป็นพื้นฐานของการดำเนินชีวิตที่ดีงามตัวอย่างการไม่ฆ่าสัตว์การไม่ลักทรัพย์การไม่ประพฤติผิดในกามการไม่พูดปดการไม่ดื่มสุราเมรัยขันติความอดทนตัวอย่างการอดทนต่อความยากลำบากความเจ็บป่วยหรือคำพูดที่ไม่น่าฟังวิริยะความเพียรตัวอย่างการพยายามทำความดีการพัฒนาตนเองการใช้ชีวิตอย่างสมดุลการทำงานและการพักผ่อนควรแบ่งเวลาให้เหมาะสมเพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้พักผ่อนการดูแลสุขภาพออกกำลังกายรับประทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวเพื่อนและคนรอบข้างตัวอย่างการนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน
เมื่อรู้สึกเครียดหยุดสักครู่หายใจเข้าลึกๆออกลึกๆนึกถึงสิ่งดีๆหรือทำสมาธิสั้นๆเมื่อเกิดความขัดแย้งพยายามฟังอีกฝ่ายอย่างตั้งใจคิดหาทางออกร่วมกันและให้อภัยเมื่อรู้สึกเบื่อหน่ายหาสิ่งใหม่ๆทำเช่นเรียนรู้ทักษะใหม่หรือทำกิจกรรมที่สนใจเมื่อรู้สึกเหงาติดต่อกับเพื่อนฝูงหรือทำกิจกรรมเพื่อสังคมการใช้หลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาเพื่อความสุขในชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องยากเพียงแค่เราหมั่นฝึกฝนและนำหลักธรรมเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสม่ำเสมอความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นกับเราเองในทางพระพุทธศาสนาความสุขที่ได้มาแบบหลอกลวงคือความสุขที่ไม่ยั่งยืนเป็นเพียงความสุขผิวเผินที่ไม่ได้เกิดจากการดับทุกข์อย่างแท้จริงลักษณะของความสุขที่ได้มาแบบหลอกลวงความสุขที่ไม่เที่ยงเป็นความสุขที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวแล้วก็ดับไปเช่นความสุขจากการเสพสิ่งของที่ชอบความสุขจากการได้ลาภสรรเสริญเมื่อสิ่งเหล่านั้นหมดไปความสุขก็หมดไปด้วยความสุขที่เจือด้วยทุกข์เป็นความสุขที่มาพร้อมกับความทุกข์เช่นความสุขจากการได้เงินทองมามากมายแต่ก็ต้องกังวลว่าจะสูญเสียมันไปหรือความสุขจากการมีชื่อเสียงโด่งดังแต่ก็ต้องกังวลว่าคนอื่นจะไม่ชื่นชมตนความสุขที่ไม่สามารถดับทุกข์ได้จริงเป็นความสุขที่ไม่สามารถดับความทุกข์ในใจได้อย่างแท้จริงเช่นความสุขจากการท่องเที่ยวพักผ่อนเมื่อกลับมาก็ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาและความทุกข์เดิมๆโทษของความสุขที่ได้มาแบบหลอกลวงทำให้ติดในความสุขเมื่อเราติดในความสุขที่ไม่ยั่งยืนเราก็จะแสวงหาความสุขแบบนั้นซ้ำๆไม่รู้จักพอทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงทำให้ประมาทเมื่อเราหลงระเริงอยู่ในความสุขเราก็อาจจะประมาทในการดำเนินชีวิตทำให้เราทำความผิดพลาดและต้องได้รับผลกรรมที่ไม่ดีทำให้เสียเวลาการแสวงหาความสุขที่ไม่ยั่งยืนเป็นการเสียเวลาโดยใช่เหตุเพราะเราจะไม่ได้พบกับความสุขที่แท้จริงวิธีเอาชนะความสุขที่ได้มาแบบหลอกลวงพิจารณาความไม่เที่ยงให้เราพิจารณาว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยงความสุขก็เช่นกันเมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงเราก็จะปล่อยวางความสุขที่ไม่ยั่งยืนได้เจริญสติการเจริญสติจะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันไม่หลงไปกับความสุขในอดีตหรือความสุขในอนาคตเมื่อเรามีสติเราก็จะสามารถเห็นความสุขที่แท้จริงได้แสวงหาความสุขที่เกิดจากการดับทุกข์ความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่เกิดจากการดับกิเลสตัณหาและความยึดมั่นถือมั่นเมื่อเราดับสิ่งเหล่านี้ได้เราก็จะพบกับความสุขที่แท้จริงที่เป็นความสุขที่ยั่งยืนและไม่เปลี่ยนแปลงความสุขที่ได้มาแบบหลอกลวงคือความสุขที่ไม่ยั่งยืนเป็นเพียงความสุขผิวเผินที่ไม่ได้เกิดจากการดับทุกข์อย่างแท้จริงการแสวงหาความสุขแบบนี้จะทำให้เราพลาดโอกาสที่จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงซึ่งเป็นความสุขที่เกิดจากการดับกิเลสตัณหาและความยึดมั่นถือมั่น